ปี้แฮปปี้ลูกเอ๊ะเงียบเหรอแฮปปี้แฮปปี้แฮปปี้เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อนโอเคทำอะไรจะเล่นแป้งหมดเลยมีอะไรเล่นไหมแฮปปี้ไม่ยืนขาเดียวแฮปปี้ยืนขาเดียวทำไมหยุดภาพเอาไว้ตรงนั้นน่ะขยายขึ้นมาปรับภาพให้ชัดอีกเวรเลยนั่นเด็กเราไม่อยากจะเชื่อเลยเรียกนักบินมาให้ฉันครับผม